รถยางรั่วไปทริปเกาะซิมิลันนะครับทริปเกาะซิมิลันไปไม่ถึงยางรั่วเปลี่ยนยางก่อนไม่ได้ลกแม่ตัวเล็กไม่ได้ลกแม่โอ้ยเด็กเอาได้เลยเอาเลยเอาเร็วนะตัวน้ำตกด้วยน้ำมันของน้ำโลได้แล้วนะน้ำตกด้วยฮะน้ำตกด้วยตกเลยแม่
ำน้ำตรงนี้ 30-40 นาทีนะคะแล้วก็ห้ามทัดปะการังข้างล่างแล้วก็ห้ามจับสัตว์ทะเลต่างๆขึ้นมานะคะแล้วก็ตรงโขดหินต่างๆเนี่ยก็จะมีหอยเพียงเล็กๆอะค่ะแล้วก็ห้ามทัดเด็ดขาดนะคะเพราะว่ามันจะบาดครับผม ค่ะแล้วก็สูบบุหรี่นะคะสูบหัวเรือได้อย่างเดียวนะคะห้ามเดินไปข้างหลังค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราตั้งแก้วแล้วเดี๋ยวไปเสร็จจากนี้เราไปไหนต่อครับเราขึ้นหาด4ค่ะขึ้นหาด4หาด4ก็จะมีอยู่2หาดมีหาดข้างหน้าแล้วก็หาดฮันนีมูนบีชตรงนี้โอเคครับน้ำใสนิดนึงวิวน้ำโคตรใสนะครับตอนนี้อยู่เกาะ4เขาบอกเกาะ4ไม่รู้เกาะอะไรนะโอ้น้ำแบบโคตรใสอะใสโคตรใกล้ๆมาได้ถ่ายได้อยู่